สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่องคิวเปเปอร์มาเช่นะครับวันนี้ก็จะมาสอนปั้นดินน้ำมันเป็นรูปน้องหมานะครับเพื่อเป็นต้นแบบสำหรับงานเปเปอร์มาเช่ก่อนที่จะไปรับชมนั้นก็อยากจะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับโดยอันดับแรกนะครับก็จะแบ่งดินน้ำมันเป็น2ก้อนนะครับปั้นแยกชิ้นนะครับปั้นหัวส่วนหัวก่อนนะแล้วก็ปั้นตัวหางแขนขานะฮะแล้วก็เอามาประกอบกันในขั้นตอนที่เก็บละเอียดนะครับหลังจากที่ปั้นขึ้นรูปเสร็จแล้วครับทั้ง2ชิ้นนะครับก็เอาส่วนหัวแล้วก็ส่วนที่เป็นตัวหางแขนขานะครับประกอบเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ตกแต่งผิวให้เรียบเนียนให้มีความสวยงามนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปใช้เป็นต้นแบบสำหรับงานเปเปอร์มาเช่ต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ